เฮ้ยที่เล็กนี้เขาจะให้อาหารปลาดุกตัวใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวดูนะโอ้โหดูดิเห็นแล้วหิวตัวใหญ่มากบ้านเรามันจะส่วนใหญ่เป็นปลาสวายนะปลาดุกNo problem. No, looking. 50 rupee or same color. Look at signing one. ซื้อซ่อมรองเท้ามาครับเขาบอกว่าจะขาดให้เรา15 รูปีตื้อมากตั้งแต่เช้า 50 rupees, sir. โอเคโน่ 80 rupees. Namaste. I can walk. We can walk. Right. We don't have enough time. How much time you have? Secret place inside. I will explain you about the history, village. 50 rupees. If you are happy, you pay. If you don't happy, don't pay. Okay? 50 rupees for both. 25 rupees for rupees. If you don't happy, don't pay. You come inside, I explain you about this. No, we can walk. 50 rupees. Yeah.
Video? yes Okay, continue. yes Now we can move and see the front. See. See the view?พ่อค้าที่นี่เนี่ยตื้อลูกค้าเก่งมาก ไปหาลูกค้าตั้งแต่หน้าฟอร์ดจนพาเรามาที่ร้านได้ เราสั่งข้าวผัดอินเดียเขามีไข่ มีมะเขือเทศ แล้วก็เหมือนเป็นผงกะหรี่อ่ะหอมอร่อยดีครับ แล้วก็ไปเที่ยวทะเลทรายนอนคืนหนึ่งครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่อากาศที่นี่แบบร้อน 3-4 องศาแต่ว่ามันร้อนแห้งอ่ะหิวแต่น้ำกินน้ำบ่อยมากเลย Yet we calculate in baht. You travel a lot in Thailand. No, also Vietnam, Laos, Cambodia. Bye. Okay, so we are ready on the camel. Now we go desert. This is my best friend. Now we go to Thar Desert in Jaisalmer. So let's go for desert. Thank you. Okay, arigato, daijo. เราจะนั่งรถไปกลางทะเลทรายไปแคมป์นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมง เดี๋ยว 2 ชั่วโมงมาดูสภาพ หลังจากไปถึงแล้วจะเป็นยังไงฮะต้องสนุกสนานน่าดูเลยโอ้ยแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วอะไปแล้วเดี๋ยวให้ดู มันมีอะไรให้เหยียบไหมไม่มี ไม่มีให้เหยียบเหมือนเกือกม้าด้วยอ่ะโอ้ยมันโครงเพลงอ่ะต้องจับไว้อ่ะจับไว้ให้ดู2 ชั่วโมงYeah.
बरोबर โชคนุ่มมาก แล้วที่พักของเรา เป็นเนินทรายย่อมๆ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาถ่ายซันเซ็ตกัน Thank you 5 โมงกว่า ตอนนี้ต้มซุปอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไงบ้างข้างในโอ้ร้อน โอ้นี่ครับหอมเครื่องเทศ เดี๋ยวรอให้สุกดีๆเดี๋ยวมาชิม กิจซันเซ็ตวันนี้เรียบร้อยจูงโอดพระอาทิตย์ตกน้ำแลบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวคืนนี้จะถ่ายดาวกัน ฟ้าแบบใสมากสิเดี๋ยวเจอกัน This is our dinner, what I make. This is mixed vegetable with dal, rice, vegetable, chapati. So mixed vegetable made by cumin, coriander, garlic, ginger, tomato, onion, chili, everything mixed. So this is special from England. yes thank you อร่อย delicious
vegetable mix vegetable mix vegetable อร่อยอ่ะ มีพวกมันพวกมะเขือเทศแล้วก็มีเครื่องเทศอร่อยนี่สปาเกตตี้เป็นแป้งอ่ะหอม Okay, Sameja Savana Mataya Chadal Laga Mesa Mesa Chaga Nata Jire Babu He Badal Naat Babu He Badal Naat Saeta Re Babu He Badal Naat Zira baat karo main สลบไปหนึ่งราย ไม่สลบ อันนี้นอนเอาแรงใช่ไหมนอนเอาแรงเนี่ยดูทางช้างเผือกวิวดิดูวิวดิโอ้นี่อันนี้มองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวถ่ายทางช้างเผือกให้ดูโอ้ยทุกคนตื่นเต้นมากแบบมองขึ้นไปนี่ทางช้างเผือกพาดอย่างนี้เลยแบบโค้งยาวนี่เลยอะแต่ถ่ายไม่เห็นเดี๋ยวต้องไปตั้งกล้องถ่ายเดี๋ยวแบบขนลุกมีแต่ทราย หลบพัดทรายเต็มเลยเดี๋ยวต้องไปตั้งกล้องก่อนตื่นเต้นมากโอ้ยทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาตั้งกล้องแบบจะถ่ายมิลกี้เวย์ทางช้างเผือกแต่ว่ามันก็ยังมีแบบส่องไฟไปปุ๊บเห็นแบบตาแดงๆอ่ะคือหมาป่าคงได้กินอาหารยี่ถ่ายในตัวนึงมันมาหลายตัวถ่ายไม่ทันมีตัวอะไรอยู่เนี่ยรีบถ่ายดีกว่าใช่ว้าวมื้อเช้ากลางทะเลทรายง่ายๆอันนี้เขาเรียกอะไรโฟลิชอร่อยดีแป้งเชียแป้งสิขนมปังแล้วก็มีกล้วยแอปเปิ้ลแล้วก็มีทะเลทรายกินเสร็จแล้วก็ล้างนี่ครับดูวิธีล้างก็จะมีน้ำแล้วก็เอาทรายเข้าไปก็ง่ายๆกินอยู่กับทรายก็ต้องใช้ทรายให้เป็นประโยชน์ล้างเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับใสกิ๊กเลย
พิ่งรู้เหมือนกัน จานที่ใส่กันเนี่ยล้างแบบนี้แหละ ได้เวลากลับแล้วครับที่นอนครับสวัสดีครับครับเก็บขึ้นหลัง โอเคเดี๋ยวดินี่กำลังจะลงครับ โอเค เกร็ง